เคอ่ะ EP 1ที่อยากเริ่มไหมพี่นะโดยรวมแล้วรู้สึกว่าเกินคาดในสิ่งที่คิดไว้คือการรีอืมเมคอะพี่คิดเอาจริงๆพี่ก็ค่อนข้างหลายปีแล้วที่ได้ดูเวอร์ชันที่เป็นไต้หวันอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันพี่เวอร์ชันมันค่อนข้างพี่ดูกี่เวอร์ชันพี่ดูกี่เวอร์ชันพี่เท่าที่จำได้คือมันน่าจะเวอร์ชันเดียวที่ไต้หวันของไต้หวันก็คือไต้หวันใช่ไหมโอเคอืมพี่รู้สึกความไต้หวันมันยังมีความเป็นเซเรียลมากกว่านี้แล้วมันดูแบบมีความมันก็มีบูลลี่มันก็มีความต่างของชนชั้นแต่มันก็ยังดูเป็นอะไรที่มันรีแลกซ์กว่านี้ เอนจอยกว่านี้แต่อันนี้มันดูแบบหนักกดดันแล้วมันก็แบบเข้มข้นอ่ะมันคนละสไตล์เลยอ่ะในความคิดพี่นะทำความเขารู้สึกว่าถ้าเปรียบเทียบกับเวอร์ชันจีนทำจะดูไม่ได้ละเอียดมากที่ทำดูละเอียดก็จะเป็นไต้หวันเหมือนกันแล้วก็น่าจะเป็นเกาหลีเนาะคูจุนเพียวเนาะเต้าหมิงซื่อเนาะเวอร์ชันพวกนั้นอืแล้วก็มอีกอันหนึ่งก็ถ้าฮานาริยังบอกว่าโดมิโอจิรู้สึกว่าเหมือนที่พี่แอดบอกคือมันค่อนข้างที่จะเบากว่านี้คือเหมือนกับว่าด้วยตัวเรื่องอะเนาะมันไม่ได้แบบอืมมันไม่ได้ดูหนักอะ แต่มันจะมีบูลลี่นะแต่รู้สึกว่าแต่บูลลี่อันนั้นน่ะมันจะดูบูลลี่ลอยๆบูลลี่แบบเราเหมือนกับแบบใช่ลืมไปอ่ะว่าไอ้สิ่งนี้มันคือบูลลี่หรอมันคือมันกลายเป็นตอนนั้นบูลลี่อืมันเหมือนเป็นมสีสันน่ะมันเป็นเหมือนเครื่องมือทำร้ายนางเอกให้เห็นว่าพระเอกเป็นคนร้ายๆแล้วอยู่ดีก็แบบใช่กลายเป็นคนดีขึ้นมาเพราะนางเอกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นแบบมันเป็นแค่สีสันในเรื่องเฉยๆซึ่งตอนในสมัยนั้นมันเหมือนกับเราก็ยังมองเรื่องพวกนี้ผ่านๆไปเนาะเราไม่ได้มาจริงจังกับเรื่องของพวกนี้ผ่านพวกอืมซีรีส์หรืออะไรแบบนี้อะไรเงี้ย แต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอ่ะการที่จะไปทำอะไรแบบนั้นมันก็เข้าใจได้ที่เราคุยกันหลายๆครั้งแล้วว่ามันไม่สามารถทำอะไรแบบนั้นได้แล้วเพราะว่าด้วยจริงสื่อสมัยใหม่หรือสื่อต่างๆที่มันถ่ายทอดออกไปด้วยโลกที่มันโตเร็วขึ้นมันไวขึ้นมันมีอินเทอร์เน็ตมากขึ้นสื่อมันทำเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าทำเรื่องแบบเดิมๆมันก็จะดูไร้เหตุผลดูคุณไม่ได้ไปตามโลกที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยในโลกที่ทุกวันเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันถูกรีเมคขึ้นมาใหม่เป็นเวอร์ชันของไทยอ่ะ มันเลยต้องมาด้วยความที่มันจริงจังมากขึ้น เพราะเราจะไม่รู้สึกว่ามันไม่นิ่มแล้วเพราะเมื่อกี้ถ้าเราดูเราความรู้สึกเราดูมา5 พาร์ทอะความรู้สึกเหมือนนั่งดูกิฟเต็ดใช่ความรู้สึกไม่ได้เหมือนดู F4 แล้วอะคือความมันอาจจะมีพาร์ทหวานแต่ว่ามันจะมีแบบ16 ตอนอะเนาะมันจะต้องมีช่วงที่หวานของมันแล้วมันจะเปลี่ยนโทนเหมือนกับเปลี่ยนโทนเรื่องแต่เหมือนกับโทนที่มันเปิดมาด้วยความบูลลี่อะมันถูกขยี้ให้หนักขึ้นจนตอนนี้มันเหมือนแบบเป็น EP 1ที่การเมืองมากเป็น อื EP 1ที่มสะท้อนสังคมแบบสุดโต่งแล้วก็เป็นแบบอะไรเหมือนกับหยิบทุกอย่างที่อยากจะพูดออกมาพูดอะไรเงี้ยให้เห็นถึงความหนักการเมืองในโรงเรียนที่มันเปรียบเทียบกับการเมืองระบบใหญ่ อะไรแบบเนี้ยหรือฐานะความรวยความจนอิทธิพลความเหลื่อมล้ำมันถูกเอามาใช้ในอีพีนี้กันหมดเลยมันทำให้รู้สึกว่าเออเนื้อหามันหนักจริงรู้สึกว่าเราดูไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เอนจอยไปกับความรักหรืออะไรหรือความโมเมนต์เท่าไหร่อะไรเลยอาจจะมีเอนิดๆหน่อยๆเช่อนแบบกอย่ากับเรนรู้สึกว่าเพราะว่าอาจจะติดอีพารีมอันเวอร์ชันเดิมๆรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาต้องชอบกันเดี๋ยวเขาต้องชอบเรนอะไรอย่างเงี้ยว่าจะมีความอะไรแบบนั้นอยู่เรนออกมาก็จะมาช่วยมาเชยอะไรเงี้ยแต่พอเราเลิกสนใจในจุดนั้นไปที่มันออกมาน้อยมากแหละเรื่องทางอีพีเนี้ยค่อนข้างจะแบบในโทนหนักไปเลยอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะอืมค่อนข้างที่จะตีแผ่อะไรหลายๆอย่างหนักอยู่ถ้าว่าเราดูกับ EP 1เราไม่ค่อยจะมีความร่าเริงหรือยิ้มเท่าไหร่เลยรู้สึกว่ามันหนักไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอืมพี่ว่ามันจะมีโมเมนต์ของความน่ารักความรู้สึกซึ้งแบบฉันอืมชอบเธอมีความมุ้งมิ้งแหละแต่พี่ว่ามันจะไม่ใช่ออกมาคอมเมดี้และดูแล้วอมยิ้มแบบโอ้โหยิ้มกว้างมีความสุขโลกเป็นสีชมพูแต่มันจะเป็นรู้สึกว่าในที่สุดเขาก็ได้เข้าใจกันในที่สุดเขาก็ได้รู้จักอีกคนหนึ่งในอีกมุมมองหนึ่งได้ถ้ารู้ว่าอีกคนหนึ่ฟังงต้องเจอกับชีวิตยังไงบิกินอะแฮมว่าเขาน่าจะแบ่งเป็นเหมือนกับ4 เลเยอร์นะเหมือนกับแบบเขาตัดเหมือนตัดอะแฮมว่ามันน่าจะมีช่วงที่น่าจะหวานกันเลยแล้วก็มีพี่ป๋อมแปมหรือมีพวกคือมันมีตัวละครที่รอจะคอมเมดี้อยู่ทางบ้านกอย่าแฮมว่าช่วงที่ถ้าให้เดาก็คือช่วงที่พระเอกอะน่าถ้ากลับมาแบบชอบกอย่าแล้วไปบุกบ้านกอย่าแฮมว่าพาร์ทนั้นน่าจะเป็นแบบคอมเมดี้ขำอะไรอย่างเงี้ยหรือตอนที่มาริยาพี่สาวหรอมาอะไรอย่างเงี้ย เห็นว่าพี่อันนั้นมันจะเป็นโทนอืโรแมนติกม คอมเมดี้ในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้พี่ว่ามันอาจจะไปแค่ถึงฟีลกูดหรือเปล่าแต่ไม่ถึงคอมเมดี้นะไม่รู้อ่ะแต่ไม่เดี๋ยวต้องรอดูคอมเมดี้หรอกอืไม่มอาจจะไม่คอมเมดี้หรอกมันอาจจะแค่โรแมนติกฟีลกู๊ดอะไรเงี้ยดีๆอะไรเงี้ย
แต่แถมว่าช่วงแรกๆอ่ะก็คงจะขยี้หนักกว่าเวอร์ชันเก่าๆคือเวอร์ชันเก่าๆในช่วง EP แรกๆก็จะแบบนี้นะมันก็จะมีการบูลลี่มีการกลั่นแกล้งมีการอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะเริ่มเห็นถึงความแบบพระเอกจะเริ่มเปลี่ยนไปจากผู้หญิงคนนี้แล้วก็พระเอกจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นอะไรอะไรเงี้ยส่วนเรื่องของตัวเรนหรือตัวพระรองเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็จะมีสีสันขึ้นมาในช่วง EP แรกๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แถมว่าตัวของทางทีมภาพดีอ่ะเขาก็ยังเคารพต้นฉบับอยู่ คือเขาพยายามจะทำให้เส้นเรื่องมันเป็นแนวเดิมอ่ะคือมันไม่ได้แตกต่างจากตอนที่มันเป็นเวอร์ชั่นของต้นฉบับเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่มันถ้ามันขยี้แบบหนักขึ้นไปอีกสำหรับพาร์ทพวกนี้เฉยๆอะไรเงี้ยอืมถ้าจะให้มาแล้วก็ถ้าให้มาพูดถึงในแต่ละจุดนะครับรู้สึกว่าพอเขาเล่นประเด็นแบบนี้ขึ้นมามันก็รู้ๆกันอยู่เนาะคือมันแบบประเทศไทยหรือว่าเปรียบเทียบอะรู้สึกว่าเขาเขาเขาใช้คำว่าดิสโทเปียละกันเหมือนกับเขาพยายามจะสร้างโลกมัธยมแห่งหนึ่งขึ้นมาในเรื่องเนาะเหมือนเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่มันดูเป็นระบบที่มันออกนอกกับระบบที่มันเป็นอยู่ เราก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศไทยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันจะมีอะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่มันอาจจะถูกทำให้มันเป็นดิสโทเปียที่มันเป็นระบบนิคมอีกนิคมหนึ่งขึ้นมาที่มันมีสังคมแบบนี้อยู่อ่ะมันมีเด็กที่เป็นแบบนี้อยู่อ่ะมันอาจจะไม่ใช่มันจะเป็นเด็กที่โคตรรวยที่สุดในประเทศหรือเปล่าไม่รู้แต่มันมีคนที่เป็นลูกของลูกหลานคนแบบเนี้ยและทำตัวแบบนี้อยู่อย่างเงี้ยแล้วชอบที่เขาหยิบเหมือนกับว่าตั้งแต่เปิดท็อปปิกมาว่ามันมีคนแบบเนี้ยแล้วทำไมถึงไม่มีคนลุกขึ้นสู้ทำไมถึงไม่มีคนที่จะหยุดยั้งอิทธิพลเหล่านี้อะไรเงี้ย มันก็อาจจะเปรียบเทียบได้กับการเมืองอะไรต่างๆแต่เราคงไม่แตะการเมืองนะอันนี้คือหน้าที่ของคนดูไปคิดเอาเองแต่รู้สึกว่าในพาร์ทของแบบเนี้ยรู้สึกว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยตัวละครน่ะมันจะมีความที่ให้เห็นแง่มุมจริงๆของความเป็นคนมากกว่าว่าจริงๆแล้วคนเรามันก็จะเป็นแบบนี้จริงๆเพราะทุกวันนี้เราเปิด Twitter ไปเปิดโซเชียลไปมันมีการบูลลี่มันมีการด่ากันอยู่โดยทุกๆอันอยู่แล้ว ดราม่าแต่ละวันที่ขึ้นแฮชแท็กอันดับหนึ่งมันเป็นเรื่องแบบนี้อยู่ทุกวันน่ะเหมือนที่แบบแอคหลุมอ่ะคือคนมันเหมือนกับแบบนักเลงคีย์บอร์ดอ่ะคือคุณจะเก็บกดมาจากไหนไม่รู้แหละคุณขอแค่มาละเลงอารมณ์กับใครสักคนหนึ่งหรือละเลงตรงไหนสักที่หนึ่งเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกอะไรบางอย่างมันเหมือนกับทุกคนมันมีเดวิลอยู่บางอย่างในตัวเองอ่ะแล้วคุณก็เหมือนกับไม่รู้จะเอาเดวิลตัวนั้นไปปล่อยที่ไหนอ่ะคุณก็มาปล่อยในที่ตรงนี้อะไรเงี้ยไอ้ตัวนี้มันก็เปรียบเทียบจำลองให้มันเป็นแบบ จากที่มันเป็นนามธรรมหรือมันเป็นอยู่ในโซเชียลที่มันแบบจับต้องไม่ได้แต่มันมีอิทธิพลทางจิตใจมาเป็นอะไรที่เป็นกายภาพและจับต้องได้ที่อยู่ในระบบนิคมหนึ่งที่เด็กทุกคนก็จะเหมือนเอนจอยกับการเห็นคนถูกทำร้ายเอนจอยกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าอาจจะมีคนบางกลุ่มที่ไม่เอนจอยแต่ฉันก็ต้องล้อตามเพราะไม่งั้นฉันก็เป็นแกะดำที่จะถูกทำร้ายได้คือมันเป็นอะไรแบบนั้นที่สมมติว่าวันหนึ่งเรามีเรื่องอะไรที่เป็นในท็อปิกใหญ่ๆขึ้นมาและแฮมไม่คอยตามเขาแฮมอาจจะกลายเป็นแกะดำที่ถูกคนอื่นประณามก็ได้ มันก็ต้องเล่นเต็มไปตามเขาแต่ว่ามันก็ขยี้ไปถึงเรื่องของการมีอิทธิพลจริงๆอีกว่าในสังคมจริงๆในปัจจุบันน่ะถ้าใครมีอิทธิพลน่ะหรือมีเงินน่ะมันก็อาจจะมีสิทธิ์มีเสียงอะไรบางอย่างที่มันดูเหนือกว่าคนที่ไม่มีตรงนั้นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างไม่อยากจะมีปัญหาคนกลุ่มพวกนี้เพราะถ้ามีปัญหาไปแล้วอ่ะเราก็จะเหมือนเสียงเล็กกว่าเขาเราจะสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยอืม มันแปลว่าตรงนี้มันก็จะตีแผ่อะไรตรงนี้ได้ชัดออกมาให้มันเป็นคนหรือเป็นกลุ่มมากขึ้นมันเหมือนกับถูกย่อสังคมใหญ่มาอยู่ในสังคมย่อยให้ว่ามันมองเป็นแบบนั้นนะให้ว่าตรงเนี้ยแล้วมันก็ขยี้ต่อในเรื่องของที่เป็นแบบแม่กับลูกที่มาคุยกันว่าเหมือนแม่คือคนที่คุมสังคมใหญ่ทั้งประเทศขณะที่ลูกอ่ะมึงต้องไปเรียนรู้กับการคุมสังคมที่อยู่ในโรงเรียนก่อนอะไรเงี้ยถ้าโรงเรียนยังคุมไม่ได้จะเป็นแบบแม่ได้ยังไงที่แบบแม่สร้างมาอะไรเงี้ยที่เห็นเพิ่มขึ้นน่ะจริงๆนะพี่มองว่าคือเรามองจากภาพกว้างแต่พี่รู้สึกว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดจากจุดๆเดียวเลยนะมันคือสังคมขนาดย่อมคือครอบครัวสิ่งถูกที่มันเกิดขึ้นตอนที่กวินพูดตอนที่บอกว่ารู้ไหมว่าคนที่อยู่สูงมันเป็นยังไงพูดถึงความดันพูดถึงแรงกดดันแล้วคนมันก็บิดเบี้ยวโดยที่จริงๆแล้วอ่ะความน่ากลัวเคยปะ ทุกคนรู้หมดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นขึ้นต่อไป อันนี้คือความน่ากลัวของพี่นะแล้วพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัวไทม์เองอ่ะเขาอยู่ในครอบครัวที่ใช้ชีวิตเป็นตัวอย่างสอนให้เขาทำตัวให้อยู่ในสังคมแบบเขาเรียกฮาร์โมนีอ่ะเขาแบบอย่างสงบสุข
แล้วมีช่วยเหลือพึ่งพาซึ่งกันและกันแต่มันอาจจะทำให้เขาครอบครัวเขาไม่อยู่มาถึงจุดนี้ประสบความสำเร็จมีฐานะมีเงินทองมีการงานมีอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจของเขาก็ตามพี่รู้สึกว่าจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่คุณต้อง give and take คือถ้าคุณอยากจะได้อะไรอ่ะคุณต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาแต่สิ่งเนี้ยมันไม่ได้อยู่แค่ในครอบครัวเขาแล้วไงมันถูกขยายแผ่วงกว้างไปอยู่ในโรงเรียนไปอยู่ในการทำธุรกิจของเขาในชีวิตที่เขาใช้ แล้วมันก็ส่งผลกระทบกับคนส่วนใหญ่จนทุกคนก็คือคุณจะยอมคุณก็อยู่ได้แต่ถ้าคุณจะสู้คุณก็ไม่มีที่ยืนมันเหมือนมีทางเลือกไม่กี่ทางอ่ะอืมอืมจริงๆมันก็เหมือนกับที่มันเกิดเป็นอยู่ในทุกๆวันนี้แหละคือว่าทุกคนหรือเด็กๆดูก็น่าจะพอจะเห็นภาพอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าถ้าคุณอยู่ไม่ได้คุณก็ออกไปจากโรงเรียนนี้อะไรเงี้ยอืเหมือนกับมถ้าคุณเปรียบเทียบประเทศถ้าคุณอยู่ไม่ได้คุณก็ออกไปมันก็ประมาณคล้ายๆแบบนั้นให้รู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนที่แบบพูดจริงๆครับว่าสถาบันครอบครัวและสถาบันที่เป็นสถาบันพื้นฐานน่ะของทั้งหมดอ่ะมันเป็นสิ่งสำคัญต่อคนจริงๆนะว่าคนเติบโตคนหนึ่งมันจะเติบโตมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันถูกหล่อหลอมมาจากครอบครัวพ่อแม่สอนแบบไหนครอบครัวเป็นแบบไหนถูกส่งเข้ามาในโรงเรียนสภาพโรงเรียนก็จะเป็นตัวผลักดันเด็กไปอีกแบบหนึ่งและเด็กก็จะโตมากับสภาพแวดล้อมแบบนั้นกับคนรอบข้างแบบนั้นเพื่อนแบบไหนแล้วก็ถูกผลักดันเด็กขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งเป็นผู้ใหญ่แบบไหนแต่ว่าคือมันเป็นแบบนั้นน่ะมันจากไทม์ที่อาจจะเป็นคนขาวสะอาดจะถูกแม่กดดันทุกวันแบบเนี้ยมันก็กลายเป็นไทม์ที่ฉันต้องเป็นไทม์ที่กล้านโลกอ่ะฉันต้องเป็นไทม์ที่เก่งที่สุดในโลกฉันต้องเป็นไทม์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันแบบ มันถูกกดดันมาจากครอบครัวดีนี้เองทั้งที่แบบแม่ผู้เป็นราชินีตรีกรอบไว้ทุกอย่างว่าต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทั้งหมดคือครอบครัวส่วนกอย่าเห็นไหมกอย่ากับครอบครัวที่เหมือนกับครอบครัวคนจนอ่ะสิ่งเดียวของคนจนที่ต้องการคือมีเงินใช้อ่ะปัญหาเดียวของคนจนทุกที่ปัญหาแรก priority อย่างแรกคือมีเงินหรือเปล่าวันนี้กินข้าววันนี้มีเงินจะทำอะไรหรือเปล่าวันนี้มีเงินจะจ่ายค่าเช่าไหมทุกอย่างมันคือเงินเป็น point ที่ตั้งอ่ะ มันก็จะเห็นได้ว่าความฝันเขาไม่ได้มีอะไรเลยความฝันเขาคือขอให้ลูกรวยขอให้ลูกประสบความสำเร็จขอให้ลูกทำให้มันดีกว่าที่เขาเป็นอยู่วันนี้หรือขอให้ลูกได้แฟนรวยคือทุกอย่างมันเกี่ยวกับเงินหมดเลยแต่พอคนที่มันรวยไปแล้วอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่เงินแล้วอ่ะมันอยู่ที่อำนาจบารมีการตัดสินใจการควบคุมการคอนโทรลมันหวังไปใหญ่กว่ายอดพีระมิดที่เป็นเงินอ่ะพีระมิดเงินมันไม่ใช่ยอดพีระมิดอ่ะเนาะ ยอดพีระมิดแท้จริงมันคืออำนาจอ่ะมันคือจุดสูงสุดของทั้งหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหวังไปไกลกว่าเงินอะไรเงี้ยแต่ที่แล้วแว่าคล้ายๆกับว่าพี่แอดพูดถูกที่ตรงว่าบางทีคนที่มันอยู่เฉยๆอย่างบ้านกอย่าอยากจะรวยแหละแต่มันก็รู้สึกว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เขารวยไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งคือความคิดเขารู้สึกว่าเขาแบบไม่เห็นต้องรวยเลยมันรวยไปแล้วมันได้อะไรแล้วทำให้คนพวกนี้รู้สึกว่ารวยไปมันก็ติดกับดักความคิดเขาอะว่าฉันจะรวยไปเพื่ออะไรเนี่ยเมื่อฉันรวยแล้วกลายเป็นคนไม่ดีแบบนั้น ทั้งที่มันแบบอาจจะมีคนรวยที่ดีก็ได้แต่มันไม่เคยมีความคิดแบบนั้นเพราะมันถูกในโลกมันถูกหล่อหลอมด้วยอิทธิพลความคิดแบบนี้ไปแล้วอ่ะมันก็จะเติบโตมาเป็นคนที่รวยแล้วแบบฉันกลัวการรวยฉันกลัวว่าฉันรวยแล้วจะกลายเป็นคนไม่ดีขณะอีกบ้านหนึ่งก็คือฉันทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้รวยและมีอำนาจมันก็ถูกมาดีไซน์มาไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยคำว่าตรงนี้มันก็เป็นกรอบความคิดชุดใหญ่ชุดหนึ่งเหมือนกันที่แบบเขาเอามาถกเถียงกันอะไรเงี้ยคืออย่างที่ว่ามันเห็นชัดเลยอ่ะถ้าสังเกตนะเขาไม่ได้เอาฉากมาต่อกันแต่เขาใช้ฉากกินข้าวในการเล่าถึงความแตกต่างของการเลี้ยงดูของสองครอบครัวนี้อย่างบ้านของกอย่าเองอ่ะถึงแม้มันจะเป็นโต๊ะญี่ปุ่นตั้งอยู่กับพื้นเป็นโครงเป็ดที่มันเหมือนจะไม่มีอะไรให้ทานแต่มันก็ยังรู้สึกว่าความอบอุ่นความสุขเสียงหัวเราะความสนิทสนมกันในครอบครัวความสัมพันธ์อันดีเนาะแต่กับในลักษณะอีกบ้านหนึ่งที่กินเป็นห้องแบบดินเนอร์ยาวเลยแล้วโต๊ะทั้งโต๊ะมีอยู่สองคนมีพนักงานมีแม่บ้านมีเด็กมีแม่บ้านเยอะแยะยืนหลายล้อม แต่มันไม่มีความสุขแล้วมันมีแต่ความกดดันสิ่งที่พูดก็คือแทนที่จะพูดว่าลูกเป็นยังไงสบายดีไหมที่โรงเรียนเป็นยังไงแต่ก็บอกว่าฉันรู้นะว่าตอนนี้เธอมีปัญหาอยู่แค่นี้จัดการไม่ได้แล้วเธอจะอนาคตเธอจะอยู่ได้ยังไงคือมันเห็นเลยว่าการเลี้ยงดูความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นยังไงแล้วมันก็ส่งผลให้ถึงบุคลิกแล้วก็การแก้ปัญหาที่แตกต่างกันแล้วลองสังเกตนะมันจะมีภาพครอบครัวตอนที่แนะนำแต่ละบ้านเห็นปะ คนที่ค่อนข้างจะดูดีที่สุดเลยคือรูปของเรนที่เขาถ่ายกับพ่อแม่เขาเลยเป็นพ่อแม่เป็นคุณหมอเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแล้วแบบถ่ายกอดกันแบบดูยิ้มแย้มเหมือนเป็นครอบครัวทำรู้สึกว่ามันทำให้มันเห็นสถาบันครอบครัวที่มันชัดมากๆอะไรเงี้ยเหมือนกับเอ็มเจที่
ไม่ได้พูดถึงครอบครัวนะแต่บ้านเป็นเจ้าของธุรกิจสีเทาใช่ไหมอิทธิพลมันก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญเงินกับอิทธิพลมันเป็นสิ่งสำคัญความเป็นมาเฟียมันสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาโตบโตมาแบบมันจะเห็นความคิดของตัวละครในพีหนึ่งเลยว่าเขาเติบโตมาแบบว่ามันจะมีความผู้ชายแหละเอ้ยมึงทำกับผู้หญิงเกินไปหรือเปล่าแต่สุดท้ายเขารู้สึกว่าการแกล้งกันมันก็เป็นเรื่องสนุกดีมันเป็นเรื่องพนันเป็นเรื่องท้าทายเป็นเรื่องท้าแข่งอะไรเงี้ยขณะที่ตัวกวินที่แบบดูจะเป็นบ้านแบบผู้ดีเก่าพ่อแม่มีความเป็นไทยนู่นนี่นั่นเป็นแบบคุณชายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบจะความเพลย์บอยนั่นก็คือนิสัยของเขาแต่แต่สุดท้ายคือเขาก็จะมีความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้คนรวยแบบนั้นนะแต่ฉันรู้สถานการณ์ทั้งหมดฉันพอจะอ่านเกมออกฉันรู้ว่าฉันจะทำตัวอยู่ยังไงมันขณะที่เรนก็ควรจะเป็นคนที่ฉันไม่ชอบสังคมแบบนี้หรอกแต่ฉันก็ต้องอยู่ไปเพราะความเป็นพาร์ทเนอร์บางอย่างและฉันก็ต้องแบบไม่โอเคเอนจอยกับสิ่งที่มันเป็นคอมมูนิตี้แบบนี้หรอกแต่ฉันก็ทนอยู่ไปมันมีเพราะแต่ละคนมันมีความฝันไม่เหมือนกันแต่ฉันรู้สึกว่า F4 อ่ะพอ EP1 มันเห็นถึงความเปราะบางเลยนะคือมันถึงจะชื่อว่า F4 ก็จริงอ่ะแต่ว่า4 คนอ่ะมันเหมือนกับแบบมันคบกันแค่ยูนพาร์ทเดียวของชีวิตอ่ะมันเหมือนเป็นเด็กที่เข้ามาคบกันเพราะว่าบ้านรวย4 คนรวยสุดๆรวยในกลุ่มบนพึ่งเหมือนพาถูกเลือกอาศัยกันมาให้คบกันอ่ะมันเหมือนกับถูกเลือกมาให้คบกันเบเนฟิตมีผลต่อกันต้องอยู่ด้วยกันมันถึงอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบคบกันด้วยผลประโยชน์บางอย่างแล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยอ่ะมันเหมือนกับคบกันก็จริงมีความพิวนิตี้แต่ไอการสร้างภาพของเขาว่าฉันคือ F4 นะคือคนที่ยิ่งใหญ่มาทำให้เขารู้เหมือนเป็นคนเพื่อนกันน่ะแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ใช่เป็นเพื่อนกันนะว่าเรนก็ไม่ได้เห็นด้วยกับไทม์และเรนก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับไทม์จริงๆจากการที่เขาแสดงออกมามันเหมือนกับว่ามึงทำก็ทำไปกูอยู่กลุ่มเดียวกับมึงแต่กูไม่ค้านมึงนะแต่กูก็ไม่สนใจมึงพอถึงวันหนึ่งว่าเขาก็จะแตกกันในมุมของเขาจะอยู่กันแค่พาธุรกิจอ่ะมันเหมือนกับคบหากันด้วยแค่บิสเนสหรือเบเนฟิตอ่ะแต่เขาไม่ได้คบหากันด้วยความรู้สึกจริงๆอ่ะหรือแบบไทม์เป็นแบบนี้กวินก็แบบกูเข้าใจมันเป็นแบบนั้นไม่ต้องเตือนมาหลอกเตือนไปก็ไร้สาระมันคือแบบมันไม่ได้พยายามจะเตือนแล้วเพราะรู้สึกว่าก็เรื่องของมึงคือต่างคนเหมือนต่างอยู่ให้มันเกิดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ทำให้เห็นว่าคำว่า F4 จริงๆมันก็ไม่ได้มันคือการอุปโลกของการสร้างนิคมของตัวเองความเป็นแบบอิทธิพลของตัวเองขึ้นมาว่าฉันคือสีผู้ยิ่งใหญ่ฉันคือดอกไม้4 ดอกแต่มันคือแบบมันก็คือนามธรรมอ่ะมันคือการสร้างภาพด้วยอะไรบางอย่างเฉยๆแต่ตัวเองอ่ะแค่สร้างภาพเพื่อให้ตัวเองดูมีภาพจำหรือภาพอิทธิพลเฉยๆแต่ตัวเองไม่ได้มีอะไรเลยความสัมพันธ์จริงๆมันไม่ได้มีอะไรอ่ะขณะที่คนเด็กๆอ่ะหรือคนที่แบบข้างล่างอ่ะกับอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากกว่าด้วยซ้ำหรือความเป็นเพื่อนมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นคีย์ที่4 คนเนี่ยมันน่าจะเรียนรู้อะไรบางอย่างตอนที่มันโตอ่ะมันน่าจะเป็นซีรีส์ coming of age ที่เอาการเมืองหนักๆมาเกี่ยวและอิทธิพลและฐานะบางอย่างมาเกี่ยวแล้วสุดท้ายพอปลายทางอ่ะมันคงได้เรียนรู้อะไรเพราะแล้วก็เวอร์ชันเก่าๆว่าได้เรียนรู้อะไรแหละแต่คิดว่าเวอร์ชันเนี่ยมันจะได้เรียนรู้มากกว่าในทุกๆเวอร์ชันที่เราเห็นมาคือการโตของแต่ละคนมันจะโตแบบมีเหตุผลของมันและโตแบบมันไปในเวแบบไหนและตัวละครมันจะพัฒนาแบบไหนอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตรงเนี้ยน่าสนใจว่าเวอร์ชั่นไทยจะต่างกับเวอร์ชั่นต่างชาติตรงที่เราจะขยี้ประเด็นอะไรแบบนี้ที่มันแบบถึงใจมากขึ้นให้มันหนักมาพี่ว่ากขึ้นสำหรับพี่นะพี่มองว่าเรื่องเนี้ยเขาจะเล่นเรื่อง empowerment ในเรื่องของความเป็นสตรีในเรื่องของแบบว่าคุณคือ1 คนคุณมี1 สิทธิ์แล้วฉันสามารถทำได้แล้วฉันสามารถเปลี่ยนแปลงได้อืมผู้หญิง1 คนที่กล้าลุกขึ้นมายืนแล้วก็เปลี่ยนแปอืลงทุกอมย่างมันก็เหมือนกับมันเหมือนกับการเมืองในอดีตหรืออะไรทุกประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนมามันจะต้องมีคน 1 คนที่แหกข้อบางอย่างแล้วคน 1 คนอืสามารถทำทุกมคนเพื่อเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้มันเหมือนตัวที่เฟิร์สเล่นมาตั้งแต่ตอนแรกว่าทำไมพวกมึงไม่เปลี่ยนกันทำไมถึงต้องอยู่ใต้อิทธิพลเพราะจริงๆว่าอิทธิพลมันคือการสร้างภาพเหมือนที่เราบอกว่ามันคือ F4 เนาะให้รวยแค่ไหนอ่ะแต่ถ้าทุกคนร่วมมือกันอ่ะ F4 ก็อยู่โรงเรียนนี้ไม่ได้เพราะ F4 มันจะซื้อโรงเรียนนี้มันก็เรียนกัน4 คน อืมคือเข้าใจไหมคือถ้าสมมติทุกคนที่ไม่เอา F4 ทั้งหมดทั้งโรงเรียนมันไม่เอา F4 อ่ะ F4 ก็อยู่โรงเรียนนี้ไม่ได้คือความเป็นมันก็เหมือนกับมันก็คือการปฏิวัติดีๆนั่นแหละหรือมันคือการล้มล้างอะไรสักอย่างดีๆนั่นแหละถ้านึกถึงอารมณ์เหมือนกับว่าสมัยก่อนยกตัวอย่างเช่นคนป่าเยอรมันที่จะล้มแบบเอ่อกรุงโรมอย่างเงี้ยคือมันก็ทำกันแบบนั้นคือเมื่อคนมันไม่ยอมอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ล้มทุกอย่างลงมาได้คือแต่มันคือวันนี้มันเป็นยูนิตี้มันไม่ใช่ยูนิตี้เดียวกันมันจะมีคนที่คิดต่างกันอยู่ แล้วก็ย่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขามารวมกันหรือเปล่า มันก็น่าสนใจที่จะ empowerment แล้วมันทำให้เห็นว่าเอ้ยจริงๆทุกคนก็มีสิทธิ์มีเสียงนะทุกคนมีปากมีเสียงทุกคนจะลุกขึ้นสู้หรือเปล่ามันก็ค่อนข้างที่จะเอาการเมืองมา
อิงได้หนักขึ้นแล้วก็ดูดีขึ้นแล้วก็สร้างภาพอะไรบางอย่างให้เห็นว่าจริงๆทุกคนก็มีเสียงของตัวเองเหมือนกันเพิ่งเข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้นะตอนนี้เขาวาดกอย่าแล้วเขาบอกว่าเป็นดาวตกคือปกติให้ F4 ทุกเวอร์ชันมันจะแบบเป็นแบบดาวใช่ไหมดวงดาวเป็นตกหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแต่คือเขากลับภาพดาวตกมาเป็นหงายอ่ะมันก็เลยกลายเป็นกอย่าก็เลยที่เนี่ยทำว่ามันน่าจะเป็นเหมือนที่แบดบอกแล้วแหละเขาน่าจะไปเล่นที่ความเป็น empowerment ของผู้หญิงคือเขาไม่โฟกัสกับดวงดาว4 ดวงแล้วแต่เขามาโฟกัสกับกอย่าที่จะพาไปถึงดวงดาวแทนที่กอย่าก็สามารถแตะดวงดาวได้มันเหมือนกับแบบเขากลับรูปดาวหางดาวตกแล้วกลายเป็นรูปกอย่าทำเพิ่งเข้าใจคอนเซปต์ตอนนี้แหละว่าทำไมเขาถึงเน้นว่าเป็นชื่อกอย่าทำไมเขาถึงต้องใช้กอย่าเป็นคอนเซปต์มันคือมันมีเหตุผลของมันแบบนี้นี่เองอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าทำไมทุกภาคเราดูมาเนาะ Boy Over Flowers ผู้ชายหนูมวนดอกไม้อะไรเงี้ยเมเทโอการ์เด้นอะไรเงี้ยมันคืออารมณ์แบบคือฝนดาวตกอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรเกี่ยวกับดวงดาวท้องฟ้าความยิ่งใหญ่แต่มันไม่เคยมีพูดถึงจากข้างล่างเลยอะไรเงี้ยคือพี่รู้สึกว่าชุดอะคือจริงๆคนที่จะดูหล่อดูรวยอะคือมันแต่งได้หลายอย่างแต่พี่รู้สึกว่าคอสตูมของ F4 พี่รู้สึกว่ามันดูเยอะแบบไม่จำเป็นเนี่ยอันนี้แฮมคอมเมนต์ไปในบิ๊กินแล้วแต่แฮมรู้สึกว่าถ้าดูตามถ้าเคารพตามต้นฉบับก่อนถ้าเคารพตามต้นฉบับที่เป็นโดเมลจิที่เป็นพวกแก๊งฮานาโยริรังโงะนะคือแก๊งเนี่ยจะแต่งตัวแบบฟาสต์แฟชั่นแบบแต่งตัวเวอร์แต่งตัวแบบเกินอยู่แล้วอะคือมันเป็นอะไรแบบนั้นอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้นฉบับอะไรเงี้ยแฮมว่าตรงเนี้ยแฮมก็เลยรู้สึกว่าไม่ติดกับการจะแต่งให้มันดูเวอร์2 เลเยอร์แต่แฮมจะติดแค่ฉากตอนเปิดตัวนั่นแหละแต่เข้าใจว่าคงถ่ายให้มันแกลนมั้งคือฉากเปิดตัวที่ใส่เสื้อโค้ชกันหนาๆมันแบบอากาศเมืองไทยลูกความเวอร์ความแฟชั่นน่ะได้แต่มันต้องดูไม่ร้อนเกินไปสำหรับอากาศเอาท์ดอร์แล้วก็ต้องเดินลุยน้ำที่เป็นห่วงน้ำกัดเท้ามากเลยอะแฮมรู้สึกว่าแฮมคอมเมนต์ไปแค่เรื่องเดียวคือรู้สึกว่ามันรวยแบบคนไทยได้อ่ะคือเข้าใจปะคือให้แฟชั่นขนาดไหนก็ตามอ่ะแต่มันเป็นแฟชั่นที่มันเหมาะกับสภาพอากาศได้อะไรเงี้ยแต่แฮมแค่รู้สึกว่าคือสมมตินะชุดมันมี4 ฤดูอ่ะตอนนี้เขาเอาวินเทอร์มาใส่ในซัมเมอร์อ่ะมันไม่ได้ใส่ซัมเมอร์ในซัมเมอร์ไงมันเลยดูไม่ฟิตเท่านั้นแหละแต่ตอนนี้เลือกเขาอาจจะเป็นวินเทอร์อยู่ก็ได้แต่วินเทอร์กรุงเทพอ่ะเนาะวินเทอร์กรุงเทพก่อนวินเทอร์กรุงเทพ34 องศาวินเทอร์กรุงเทพเพราะฉะนั้นคือมันก็ไม่ใช่หรอกครับรู้สึกว่าชุดมันแค่เหมือนกับต้องการให้มันเปิดดูอลังการแต่รู้สึกว่ามันน่าจะอลังการได้แบบอื่นได้ไหมไม่แน่ใจแต่คือก็มันก็เป็นเรื่องของคอสตูมแล้วเขาอาจจะมีความคิดอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ไม่ได้มันก็ไม่สำหรับเรารู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยเหมาะกับสภาพความเป็นอยู่ในเมืองไทยคือถ้าสมมติไอ้ภาพแบบนี้ไปอยู่ในเกาหลีอยู่ในเมืองหนาวไงมันก็เขาไม่ค่อยติดเท่าไหร่มันรู้สึกว่ายูแต่งไปเลยประโคมไปมันได้ไงแต่มันแบบพอมันเป็นเมืองไทยมันเหมือนไอต้องการ F4 Thailand และ F4 Thailand มันแบบมันต้องสะท้อนภาพบางอย่างที่เป็นความเป็นไทยอ่ะใช่ความเป็นไทยไม่หมายถึงว่าต้องแต่งชุดไทยความเป็นไทยหมายความว่ามันต้องเป็นแฟชั่นที่มันซูทกับคนไทยอ่ะอยู่ในสังคมแต่เห็นคนแบบนี้แต่งตัวแบบนี้จริงใช่ใช่ใช่คือแบบฉันเดินไปเจอคนรวยเมืองไทยลูกหลานคนรวยเมืองไทยเขาแต่งตัวกันแบบนี้อ่ะมันต้องเป็นซูทแบบนั้นอ่ะมันไม่ใช่แบบถึงจะให้เวอร์ก็อาจจะเป็นเวอร์แค่เหมือนดาราไทยอ่ะที่ต้องไปออกงานอ่ะมันก็ไม่ควรเกินกว่านั้นน่ะทำรู้สึกแค่ว่ามันก็จะดูเยอะเกินไปอย่างเงี้ยตรงนี้ทำรู้สึกตรงนี้แต่พอชุดหลังๆเขาก็โอเคนะคือ1 เชิ้ต1 แจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยก็2 เลเยอร์ก็ยังถือว่าเป็นปกติที่คนทั่วไปอาจจะใส่กันได้ถ้าแบบคนแฟชั่นจ๋าๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะมีพวกกวินมีอะไรนะไหมพรมมีกพวกไหมพรมวินยังพอใส่เสื้อผ้าแบบapplicable นะสามารถใส่ได้ในเมืองไทยแล้วก็เรนส์ก็แต่งตัวพอไปได้แต่ถ้าดู2 คนน่ะก็คือตัวไทมส์กับเหมือนกับเอ็มเจใครคนนะเอ็มเจอ่ะจะมีความเป็นเหมือนแบบเพลย์บอยจะมีกลิตเตอร์จะมีแบบเท็กเจอร์มีสีมีเนื้อผ้าที่มันแบบโดดเด่นที่ว่าชุดหลังๆอ่ะเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันก็ดีขึ้นแต่ว่าเขาอยากจะเปิดแบบฉากแรกให้มันแกรนด์แหละแต่แค่ปิดก็เป็นปัญหาเสื้อผ้านั่นแหละฉากแรกแหละฉากแรกมันดูแกลนให้มันต้องการให้ดูแกลนมันก็เลยแบบดูขัดไปนิดนึงแค่นั้นแหละแต่ถ้าว่าฉากอื่นก็พอได้แล้วแหละเพราะว่าชุดมันก็เบาลงมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าเขาก็คงแค่ต้องการเปิดตัวแหละเพราะว่าจริงๆตัวโดเมจิต้นฉบับเขาชอบลายเสืออะไรก็ต้องใส่เป็นลายเสือหมดเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบมันก็เลยเปิดมาด้วยแบบโค้ดลายเสือเสื้อลายเสืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นแบบนั้นอย่างเงี้ยแต่ชอบทำผมทรงประหลาดเห็นว่าไทยประหลาดน้อยสุดเลยนะโชคดี
โอ้โหมีความรู้สึกว่าแฮปปี้ที่คนคีเอททรงนี้รู้สึกว่าเวอร์ชันอื่นเนี้ยผมประหลาดกว่านี้เยอะรู้สึกว่าไทยค่อนข้างจะเป็นแบบเป็นแฟชั่นปัจจุบันแล้วผมประมาณนี้ก็น่าก็หล่อไบรท์ก็หล่ออะไรเงี้ยนึกว่าถ้าไบรท์ผมเป็นสับปะรดหรือไบรท์ผมเป็นแบบโรอะไรเงี้ยมันจะที่ประหลาดหน่อยแล้วก็จะแบบโอ้อาจจะไม่ค่อยเข้ากับไบรท์เท่าไหร่ลุคนี้ก็แบบไบรท์กำลังเท่อะไรเงี้ยน่ารักดีอะไรเงี้ยส่วนเรื่องการแสดงครับว่ากอย่าเด่นมากน้องตูตะวันนะบอกว่าคุณน้องเล่นดีมากนี่คือเด็กใหม่ปะเนี่ยคือเล่นแบบเขามีพรสวรรค์มากอะคือเขาเล่นดีมากเล่นจนลืมเลยว่าแบบนี่คือการแสดงอะไรเงี้ยเขาเก่งจริงอย่างเงี้ยส่วนคนอื่นเรายังไม่เห็นการแสดงชัดเนาะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่พี่ว่าค่ายเนี้ยรับรองนะบทที่มันจะดูไม่มีอะไรอ่ะแต่รับรองว่าการแสดงมันจะทำให้ดูมีอะไรอีกเยอะแยะเลยใช่จริงๆเนาะคือบทอะมันถูกขยี้มากด้วยการแสดงถ้าการแสดงมันเจ๋งไงมันจะถูกผลักไปอีกเยอะเลยขนาดเอาจริงๆน้องดิวอะดูพูดแบบเฉยๆดูพูดช้าๆก็จริงนะแต่เขาว่าเขาก็เล่นได้ดีเลยนะสำหรับเรื่องแรกของเขาอะคำว่าเขาทำออกมาได้ดีแบบได้ดีรู้สึกว่าได้ดูแบบเขาก็ดูมีเสน่ห์ในการในของเขาอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งเรื่องนี้ดาราใหญ่เยอะเดี๋ยวต้องดูดาราใหญ่ผมว่าแค่ปั๊บพี่ๆสมัยมันเป็นมันเป็นแบบคนใช้ที่บ้านก็ดูแบบโอ้โหแกรนแล้วเอาพี่ซินดี้แล้วแม่กับพี่บ้านอืมหัวหน้าแม่บ้านอ่ะโอเคประมาณนี้ครับกับ EP ที่1เดี๋ยวไปรอดูกันต่อใน EP ที่2นะครับอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นยังไงคิดว่าฉันว่ามันต้องเหมือนตอนกิฟเต็ดอะเธอพวกเราจะดูกันนิ่งๆจะไม่ค่อยว้าวอืมเราต้องเก็บมาเพราะฉันรีแคปดูทรงแล้วมันดูเครียดอะแล้วมันดูรู้สึกว่ามันมีหลายอย่างที่ดูแล้วมันแบบอินอะแล้วพี่รู้สึกว่าเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นในชีวิตเรานะมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้แต่มันก็รู้สึกว่าในช่วงชีวิตวัยรุ่นหรือแบบวัยเรียนอะไรเงี้ยเราก็เคยเจออะไรแบบนี้นะอืมเดี๋ยวต้องมีคนบอกว่ารีแอคชั่นพี่นิ่งจังโอ้ยคือแบบมันถ่ายภาพนิ่งนะเอเหมือนอถ่ายภาพนิ่งคือคือไม่ใช่วิดีโอ คือไม่ต้องดูพวกเราก็ได้ดูวิดีโอไปพวกเราก็คือเป็นภาพนิ่งเหมือนดูแบบถูกสตาร์ฟไว้เรื่องคือบทอ่ะอ่ะด้วยความที่บทมันพูดตลอดเวลาด้วยมั้งพี่ก็ไม่อยากพูดแทรกด้วยอ่ะเออใช่เราพูดแทรกไปแล้วมันไม่ได้ยินบทเนาะเดี๋ยวก็จะโดนด่าพูดแทรกอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่อยากสต็อปเพราะว่าเราไลฟ์รีแอคชั่นเพราะถ้าสต็อปเนี่ยงานใหญ่ชั้นคนตัดเนี่ยงานใหญ่เพราะสต็อปไม่พร้อมกันมันไม่ได้คอนโทรลพร้อมกันเนาะเช่นแบบสต็อปปุ๊บแล้วพร้อมกันอะไรเงี้ย โอเคครับประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเราแยกเป็น2 คลิปนะครับ reaction กับ recap นะครับออกจากกันนะครับผมก็ถ้าใครชอบพาร์ท recap ก็มาดู recap ได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครชอบทั้ง2 พาร์ทก็ดูทั้ง2 พาร์ทเลยแล้วก็ใส่อินซับให้ด้วยนะครับสำหรับแฟนต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาเพราะว่าไม่แน่ใจแต่ละประเทศดูทางไหนนะแต่คิดว่าถ้ามาดูเนี่ยมันไม่มีภาษาอังกฤษให้แล้วก็นิดนึงก็อาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าฟังพวกเราอาจจะได้ไอเดียอะไรมากขึ้นถ้าใครที่เข้าใจอยู่แล้วหรือชาติไหนได้ดูก็จะเข้าใจสิ่งที่เราสื่อมากขึ้นแล้วก็ในบริบทของไทยก็คุณอาจจะเห็นปัญหาอะไรบางอย่างที่มันดูหนักจังเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความสอดคล้องกับปัญหาที่มันเกิดอยู่ในแต่ละประเทศที่มันแตกต่างกันอย่างตอนนี้ที่เขากำลังถ่ายทอดก็คือมันก็เป็นปัญหาจริงๆที่มันเกิดอยู่ในรากฐานของประเทศไทยนั่นแหละถ้าต่างชาติมาดูก็โปรดเข้าใจด้วยว่าทำไมมันอะไรที่มันดูหนักเกินไปนู่นนี่นั่นจริงๆมันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับในสังคมที่มันเกิดขึ้นแบบนี้อะไรเงี้ยก็หวังว่าต่างชาติดูแล้วจะเข้าใจแล้วก็เป็นสื่อทางหนึ่งในการให้ต่างชาติดูว่าเฮ้ยเห็นแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องนี้อะไรเงี้ยโอเคครับประมาณนี้ไว้เจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย